สวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel แฟนบอยกับคอนเทนต์นี้นะจ๊ะในการรีแคปไปรักด้วยแมวเลี้ยง EP 6นะครับ Cash for Cat EP 6รีแคปนะจ๊ะเร็วเหโอ้ยมือนกันเนาะบอกเลยว่าอืมเร็วมากเลยอ่ะคืองงตัวเองมากเลยอ่ะมาปุ๊บอุ้ยตายแล้วอันนี้ EP 6แล้วเหรอหายไปนานเหมือนกันเลยแต่พูดถึงเรื่องนี้กว่าเขาจะเป็นแฟนกันก็นานนะเนี่ย26ไม่เหมือนอืเรื่องอื่นเราไม่เหมือนเรื่องอื่นๆหรอเรื่องอื่นๆเห็นไหมบางเรื่องคือ EP แรกก็เป็นแฟนกันแล้วอ๋อโอ้ยแต่บางเรื่องกว่าจะเป็นแฟนกันอีพีสุดท้ายนะก็มีที่ไม่รู้ว่าเวลาในการแบบเป็นแฟนกันของแต่ละคนเป็นยังไงแต่ว่าคือความรู้สึกของอีพีนี้คือมันโอ้โหตายแล้วมันดีจังเลยอ่ะมวลแบบจริงมันชอบสตังค์มากที่สุดชอบสตังค์มาขออนุญาตพูดยังตามตรงอยากขออนุญาตพูดตามตรงนะครับสตังค์หนูแรดมากลูก เฮ้ยแรกได้โล่อะโอ้โอ้สายใช่หน้าอะแล้วแต่นะสายตาสีหน้าคือใช่เลยแล้วสตังค์มันจะมีแบบว่าอิริยาบถแบบนี้เนาะคือแบบว่าความแบบชะม้อยตาอะไรอย่างเงี้ยการเแบบอออะอีท่ารองของนางอ่ะจมันริตลูกสาวอ่ะมันแรดคือนางจับจิต มีจริตลูกสาวอยู่เในนั้น ออมันมีนี่แหละความ คนบ้าผู้ชายต้องทำแบบนี้ ตายแล้วเหมือนส่องกระจกเราพูดใช่ไหมจุกกี้ นางรู้ไงพี่บอล no นางเป็นแบบนั้นโอเคโอเคมันแต่ตั้งได้ใจลูกอ่ะเจอใครหลอกก็คือต้องต๊อกแบโอ้โหบนี้แหละต้องปล่อยต้องตอนแรกก็ขอแม่แค่สองตัวสุดของสองตัวท้ายอืแต่ผู้ชายมเข้ามาปุ๊บรางวัลที่หนึ่งแม่แม่ ให้รางวัลโดนที่หนึ่งที่หนึ่งเลย มันเลิศตรงนี้ขอบคุณนะแม่ที่ให้รางวัลที่หนึ่งนี่คือรางวัลสำหรับแบบว่าใส่ชื่อพี่เขาไปทั้งหมดนี่หนูเก่งมากอ่ะนะหนูเป็นอันนี้เป็นคำตอบแล้วจุกถ้างั้นนะคราวที่แล้วนางแกล้งพี่นางเอพี่อนางไปยั่วไม่นางไปยั่วพี่ไทคิดเกอร์ฉันว่าคิดว่าชอบจริงส่วนตัวนะส่วนตัวคิดว่าชอบจริงแต่แบบว่าพอมาพเจอพี่หมออรู้ว่าปุ๊บโอ้ไม่ฉันว่านางแกล้ง เพราะไม่งั้นนางจะไม่ใส่ชื่อตัวเองไปสองชื่อพี่นางไป2 ชื่ออ่านางหรือไม่ก็ก็รักพี่แบบว่าอาจจะชนางไงอบแล้วก็ยอมก็ได้ฉันรู้แล้วเขาคนผู้ชายเขาชอยใครอะไรอย่างเงี้ย คือลุงว่านางเห็นว่ายายไทเกอร์กับพี่นางอ่ะแอบชอบกันอยู่แล้วนางไปเห็นไงแล้วแบบลิแอเซนด่าบชอบแต่แบบว่ามาละสีแต่ว่าอย่างงี้ใช่ไหมแต่อีพี่ก็คือแต่แบบเล่นตัวปากหลีนักลาไงท่าเยอะอะไรเอออย่างเงี้ยก็เลยทำไม่ตัวเอาว่าเป็นสารเร่งใช่ไหมถูอ่กนางก็เลยาจุดไฟสักหน่อยดีกว่าอะไรอย่างงี้เริงหรือจะซื้อออรีโอเอแงะอ อย่างงี้นะถ้าเกิดฉันเชื่อลุงเถอะต่อให้ลีโอจะแรดแค่ไหนแต่นางก็เป็นคนดีก็อ้าวจริงชื่อลีโอเหรอไม่ให้เลโอเลโอเหรอเลโอเลโอหรือลีโออ๋อมันก็อันเดียวกันนะคะนึกว่าเข้าใจผิด และสีสิงเหมือนกันนะคือคะจริตนางเลิศจริงๆอ่ะจริงสจริงไตล์จริงสไตทำไมล์แบได้ขนาดบว่าโอ้โหนั้นน่ะคือแบบชอือบมชอชอบบถึงขนาดแบบว่าอยากดูอีกอ่ะอยากเห็นคือซีนสตางค์กับคือลุงอ่ะลุพี่งเกรซอีกลุงชอบที่นางไม่ได้มองตรงเลยนะนางมองเอียงอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยชายตาแล้วก็หน้าเชิดเล็กๆนิดแบบเนี่ยแบบแล้วแบบว่าฉันจะแบบว่าสหงุวยอ่ะดหงิดอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าฉันสวยอ่ะต้องอย่างนี้ใช่ด้วยนะแล้วจะต้องมีหงุดหงิดคือทุกครั้งนางไม่ที่ได้มีจกระป๋อริตธรรมมาดานะนางไม่ได้จะมีมันไม่มีจริตธรรมดานะนางมีกามราคะจริตอะนึกออกปะนึกออกปะแบบ ยั่วยวนเนาะมาแบบกมันมีความแบบฉันอยากได้ฉัเอนต้องได้อ และเธอความแบบต้องอยากเอได้ฉันอะไรฮอร์โมอย่างเงี้ยนแบบว่าให้ฟุ้งกระจายไปให้ถึงเขาอะมันอันเนี้ยคือต้องจำกัดความให้แน่นอนไปเลยเพราะนางเล่นได้อย่างชัดเจนคมมากเรื่องจริงกามราคะจริตคือต้องให้ชอบจริงอะคือชอบชอชอบบอะเลยอะรถอะชอบมากอะ แล้วเวลาแบบพอต่อผู้กำลังได้อยู่กับผู้สองคนแล้วมีคนมาแทรกก็จะแบบหงุดหงิดนึกออกไหมคือคางเนี่ยแทบจะชนเพมองบนไปดานอะแว็บนึง เออเพอผู้ออคนอื่นเข้ามานี่คางชนเพดานทันทีเลยบอกชลิงอบนี่นึกออกมาปะกเลยอ่ะก็ดีคือนางเล่นแบบนางเลิศจริงอะนางเล่นดีแบบดี ฉันสวยอะฉันมั่นอะฉันเอมั่นว่าอฉันสวยเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีความแบบตลกในตัวคาแรคเตอร์นะแล้ววิธีการเล่นก็ดูหน้าหมั่นไส้แล้วพอเล่นออกมาก็ผมอีดอกดัดจริตชอบแรดเงี้ยเดี๋ยวว่ามีความคือ
จริงคือต้องยอมอ่ะต้องยอมนางจริงๆอ่ะยอมเลยลีอ่ะลาแบบนี้เล่นดีมากมากเลยอะสตางค์อะแบบตายละจริงชอบจริงชอบแล้วอีพี่เกดก็อะไรส่วนก็ไม่รู้พี่เกดแล้วไม่ต้องทำอะไรมันอะไรขเลยนาดนี้เนาะ พี่เกดแค่มาปรากฏร่างเฉยแค่ๆแค่เอานั้นเบ้าหน้ามาเขาเข้าในซีนแค่นั้นเลยเกดอะโอ้โหคือไม่รู้ว่าแบบว่าดูร่างใหญ่ในกล้ามแน่นกันเลยต่อยไปนี่คือนุ่นอะไรนั้นอิวยูแบบนึกออกปะคือแบบดูนิ่มดูแบบอุยตายแล้วโอ้คือยแล้วเขียวปีอบอ่ะอุ่นเขียวปีอะยังกับเขาใหญ่อ่ะอะไรอย่างเงี้ยตายแล้วแบบโอ้โหอะเขียวว่าไรขนาดเขียวยิ่งกว่าตำลึงแก่เขียวอีอีกเหรอคะอ๋ออืมอืมน่ารักเขีเนาะยวอีจริงแบบคือตายเป็นคนหาแล้วแบบที่มีเสน่ห์มากเป็นคนที่แบบอยู่เฉยๆก็มีเสน่ห์อะไม่เขาดูมีเขาดูแผ่พลังความเมตตาไปทั่วๆแล้วเคดูแบบมีกับใครนางก็ได้หมดเลยอ่ะจริง อะไรมันเคมีคือเคมีในตัว นางมีกี่ระดับกี่ชั้นกี่ขั้นตอนในการผนั่งลิตวะเป็นแบบขนส่งมโอ้วลชนเหมือนกันนะเอาดีๆคือแบบเนาะสาธารณะสุดเลยนะจริงเอาดีๆนะนางรถสาธารณะจอืริงๆอ่ะ มเฮ้ยคือใครขึ้นเลิศโอ้โหใครก็อยู่กับนางก็คือเท่ากับนางได้หมดเลยอ่ะเฮ้ยอืมเออเลิศโอ้โหมีแต่คนเลิแบบ ศเลิศฉันจะต้องตั้งชื่อใหม่แล้วต้องชื่อ The ว่า Great The Public ต้องเป็น Great The Public จริงเออแบบๆนางน่ารัไม่อยู่กับใครกนางน่ารักได้คือมันนางมีความแบบเนาะคือเข้ากับใครก็ได้จริงๆแหละเข้าเนาะกับใครก็ได้จริงๆอ่ะถ้าเป็นสีก็คือสีดำที่คอยมาตัดตัวละครให้ดูคมขึ้นอ่ะ อืมโอ้มันดูแล้วแบบว่ามันไม่ได้แบบไปทำร้ายใครเลยมันทำให้ตัวละครที่อยู่ด้วยมันดูคมขึ้นจังเลยอ่ะแล้วตัเนาะวนางเองอ่ะดูแบบแต่ดูแมนแบบซอฟต์อ่ะนึกออกปะคือแบบโอ้โหตายห่าละลดอ่ะลดลดคือนางเป็นเป็นคนผัวใครดีที่สุก็ได้เลภาพยอะพี่เกลดดลดดูการใส่เสื้อสีน้ำตาลอ่อนตัวนั้นโอ้โหลุงพูดถูกใช่ไหมยไม่ใช่ของจุกกี้ลูกไม่ใช่ของจุกกี้ลูกเอาใหม่นะก็ลุงบอกเป็นหมาผัวยถึงใครก็ได้หมายถึงวิธีการมาเล่นเธอไปเล่นกับเออเขาปะอ๋อหมายอ่าถึงการแสดงอืม ที่ถ่ายทอดออกมาพลังมันแผ่ออกมาให้อยากเป็นแบบนั้นหรอจุกกี้คิดว่าพี่อ้นเขาจะอำนวยชัยให้จุกกี้ขนาดนั้นไหมไม่น่านะเอาดีๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงอืมเรามาพูดถึงรุ่นใหญ่กันบ้างมา ๆอ๋โอ้โหอยเอารุ่นไหนก่อนคะเอารุ่นใหญ่ของนี้ก่อนสิแม่ปุ๊กก่อนแม่ปุ๊กกับพ่อหนูก่อนโอ้โหแบบตายสองตายาย สองตายายเนาะคือจังหวะและทัมมิ่งในการพูดเนาะดิกอืมชันที่ปล่อยมันแต่ละครั้งเนาะมันดูแบบโอ้โหตายห่าแล้วคือนี่คือความเห็นแบบอ่ะถ้าแบบที่ส่วนตัวสังเกตเลยนะเวลาดูซีรีส์หรืออะไรเรื่องอื่นหรือเรื่องใดๆแล้วแต่เวลานักแสดงพูดอะเขาจะพูดเป็นบล็อกอืมหนึ่งเป็นบล็สองอกเป็นบล็อกสามหยุดหนึ่งสองสามหยุดอ่หนึ่งาสองสามหยุด ใช่แต่อัแล้วเรานเนี้ยจะเดาจังหวะได้ถูกแต่อันนี้ก็คือผู้ชายรุ่นใหญ่ที่มากประสบการณ์อ่ะเขาสามารถแบบ1 2 3 45 6 7อะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบจริงโอ้โหจังหวะอะไรอจังหวะการย่างงี้เนาะพูดของเขาโดยใช้เอออารมณ์นะเขาไม่ได้เนาะใช้จังหวะเนอะการพูดโดยการแบบว่าท่องจำนะมันเหมืเนาะอนเขาพูดในชีวิตปกติอ่ะอืมแล้วแล้วมันมีความอวนในอารมณ์ก่อนที่จะพูดด้วยเนาะถูในการกคือคำพูดแต่ละอันมันรู้สึกก่อนอืก่อนที่เขามจะถ่ายทอดออกมามันเขามีความรู้สึกในในสิ่งที่เขากำลังจะพูดก่อนนะอืพอมันมีความรู้สึกในมก่อนในสิ่งที่เขาจะพูดปุ๊บอะเราจะเดาไม่ได้เลยเนาะว่ามันจะปล่อยออกมาเมื่อไหร่ ถูกแล้วมันจะปล่อยออกมายังไงแต่ที่มันแต่ว่ามันเอฟเฟกต์สุดก็คือตอนที่มันพูดจบในอืมระหว่างตั้งแต่เริ่มต้นและระหว่างทางแล้วเขาพูดจบอะมันระเบิดเราสุดมันดึงเราไปแบบๆเนาะโอ้โหแล้วซีนสุดท้ายมือที่ไปจับแก้มอ่ะโอ้โหไม่พี่ปอนผมอ่ะคือน้ำตาคลอตั้งแต่ซีนที่มันสลับฉากมาแล้วเขามานั่งกินข้าวกันอยู่สองสองคนเงตายายียบๆนะค่ะอันนั้นมันเอฟเฟกต์แล้วเนาะมันเอฟเฟกต์ขนลุกแต่ตอนที่บอกว่าพอพูดเรื่องแบบผัดพี่เรื่องผัดหมี่อ่ะใช่ไหมแสดงว่าเหมียวมันยังจำสิ่งทุกสิ่งที่คุณสอนได้อ่ะแบบโอ้โหก็ตอนจำได้ไหมEP 1ที่เขาบอกว่าที่พ่อไม่พูดกับเหมียวอ่ะ
ที่โกรธลูกสาวเพอลูกสาวแบบหนีไปนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมางานศพแล้วก็แบบประมาณว่าไม่รอเขาเลยอ่ะยังไม่ได้คืนดีกันเลยอย่างเงี้ยแล้วดูวันนี้สิโอ้โหตาย เนาะแล้วตอนคือซีนสุดมันไม่ไหวจริงๆโอ้นะมันไม่ไหวจริงๆอะคือมัอันนหนูก็ค่อยๆมาตั้งแต่ตัดซีนมาอุ้ยเหมือนผัดหมี่โคราชที่แม่เคยทำเลยแล้วตัดซีนมาที่ตายายนั่งกินกันอยู่2 คนอ๋อแล้วก็ตัดสลับไปรสชาติก็เหมือนที่แม่ทำเลยก็ตัดสลับมาอีกอืมคืออันเนี้ยพูดถึงวิธีการเล่นก่อนเนาะของแม่ปุ๊กับพ่อหนูเนาะอันหนูอะทำลายล้างเนาะต้องเรียกว่าแบบเป็นขั้นทำลายล้างเนาะเพคือราะว่ามาไม่ได้แรงเลยนะพี่บอลเนาะเออมามาเหมือน มาเหมือนลมที่หอบเอความอบอุ่นมาในฤดูหนาวอ่ะจริงจริงมันมาแบบไม่ได้ใหญ่อ่ะไม่ต้องใหญ่เอออ่ะมันมาแล้วแบบมันอวไม่นต้องเป็นมันรู้พายุอ่ะสึกดีเอจังเลยแค่อ อ่ะลมเออเฉยโชยอะนะเนอะลมเฉยโชเอยเลยแบบหุอยมาเนาะแบบว่ามากระทบหูมากระทบหน้าเราแล้วแบบโอ้ไปมันทำให้หมดเลยเรารู้ว่ามันเรายังมีตัวตนอยู่เนาะเรายังไม่ตายอ่ะเพราะเราโดนลมที่มีความอบอุ่นของเขามาโดนมันสัมผัสร่างกายอะไรเงี้ยแต่มันสั่นสะท้านอ่ะมันสั่นสะท้านเลยอ่ะว่าไอ้เหี้ย แล้วเนาะสองตายายอ่ะแล้วเห็นภาพสองตายายนั่ง2 คนอ่ะแล้วนั่งกันอยู่แค่2 คนด้วยเนาะเแล้วก็แบบออกินข้าวกันอย่างเงียบเชียบเลยครับแบบได้แล้วแล้วซีนแล้วบางซีนไม่ได้มีอะไรเลยนะยกตัวอย่างเช่นที่พาลิงเข้าไปในห้องแม่อืมอืมแล้วให้ลิงอยู่ในห้องแล้วยายแค่เดินออกมาแล้วเอามือแต่แตะแต่นิดเดียวแล้วเดินไปแค่นี้เราก็รู้สึกแล้วอ่ะวิธีการปวดหัวเล่นของเขานี่แบบเนาะเขานี่แหละที่แบบประสบการณ์เนาะประสบการณ์มันบอกแหละมันบอกแหละว่าจะ handle ซีนนี้ยังไงเในความเป็นนักออแสดงอะเนาะเนาะแล้วพอนักแสดงเขารู้ว่าเขาจะ handle ซีนนั้นยังไงปุ๊บอะมันส่งมาถึงเราอะอืพลังมันมชัดเจนมากซีนคืออีพีนี้นะเป็นอีพีที่เราโดนแบบเหมือนเราโดนตุ๋นอะ แล้วโดนไฟร้อนไฟอุ่นๆน่ะแต่นานน่ะนึกออกป่ะแล้วมันมันจะทำให้ค่อยๆเปื่อยเนาะแล้วเราค่อยๆเปื่อยอ่ะนึกออกป่ะคือมันคือถ้าเราโดนไฟแรงๆอ่ะเราอาจเนื้อเราอาจจะแข็งก็ได้นึกออกป่ะเอกินไม่ได้อหรอกค่ะอะไรเงี้ยนี่เราโดนตุ๋นนะค่อยค่อยโดนๆค่อยค่อยๆเพๆมาราะมันเป็นความอบอุ่นจริงๆคือซีนนี้มันโอ้โหอีพีนี้มันดูแบบตายก็คือห่าแล้วไม่ไหวตั้งแต่ซีนตรงนั้นแล้วไงพี่บอลที่หน้าที่วัดอ่ะเนาะเออ ที่มายืนกันแค่ตรงนั้นก็ตายห่าแล้วนะแบบโอ้ แบบโอ้โหกูรู้แล้วว่ากูต้องเจออะไรอะอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบโอ้ยเตรียมตัวเตรียมขนาดเตรียมตัวเตรียมใจแล้วนะคือตอนในรีแอคก็ไปดูกันได้เนอะเราจะพูดกันเลยว่ากูต้องเตรียมใช่ไหม ตายแล้วอันเนี้ยต้องอะไรนะต้องเตรียมทิชเบอร์ไหนวะชู่ไหมเอออะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้นะคือแบบข้างหลังเราต้องคุยกันเบอร์ไหนวะจะเอาเป็นผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวหรือว่าจะเป็นผ้าปูเตียงดีอะไรอย่างเงี้ยที่มาเช็ดอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบนี่มันดีจังเลยอ่ะมันดีแล้วดีทีนี้ก็ไม่ได้แล้วมีแค่มันระเบิดบุ้มเนี่ยสองคนตายายอีกแม่พี่เซฟมาอีกระเบิโอ้ดบุ้มตรงที่ไปถ่ายรูป ทุกรูตรงที่ปอ่ะหูเมียไปตรงช่องนั้นน่ะ โอ้ยตายแล้วโอ้คือยังอันอื่นเนี่ยยังพอแบบว่ายังพอเขาเรียกอะไรอ่ะยัคือจงพอพูดริงๆแล้วว่าเรายังรู้สึกว่าเราเดาทางได้ว่ายังเอมีแบบอ1 2 3อะไรเงี้ยนะคือทุกตัวเราเหมือนเราเดาทางนะเราทางได้เนอะอืคือเอาเข้าจริงแล้วมอีตัวเนี้ยเราก็เหมือนจะเดาทางได้เหมือนกันแต่เขาต่อยอดไปอีกอะว่ามันไม่ได้เป็นรูปอะเนาะเออมันเป็นโอ้โหมันเป็น natural structure อะเที่มันมีอยู่ในตออรงนั้นน่ะแล้วเขาเอาแล้วมันเป็นแล้วจริงๆมันคือจินตนาการของคนที่เห็นใช่น่ะแล้วมันก็ไปต่อในตัว8 ตัว 9ที่แบบว่าอยู่ในบนเขาแล้วมันมันแบบชอบแบบว่ามันแล้วจะตัวสุดท้ายเห็นตอนคือลายเซ็เออ นอะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วรู้สึกแบบตายแล้วดีจังเลยแล้วเราเหมือนพาแม่มามันด้วยอีกเนี่ยคือความหมายของคำว่าแมวของเขาอะคือมันไม่จำเป็นต้องเป็นแมวที่มีชีวิตนะเออนะเป็นตัวเออ แมวเนอะเนี่ยคือเราจินตนาการว่าภาพที่เราเห็นคือแมวอ่ะเนี่ยมันทรงเหมือนหูแมวนี่คือหนวดแมวแต่คือราวบันไดเป็นหนวดแมวอะไรอย่างเงี้ยนี่มันคือการขยายภาพของ
พี่ไม่รู้นะว่ามันมาจากบทประพันธ์หรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นการขยายภาพที่ทำให้ศิลปะของตัวซีรีส์อะมันมันแตกต่าง อืมอืเอมอมันทำให้เราเห็นภาพได้แบบชัดเจนมากขึ้นโฟกัสได้อย่างแบบเป็นถูกจุดมากขึ้นนกออกปะอะไรอย่างเงี้ยแล้วขแล้วยายผแล้วลนะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่รู้เนาะว่าไอ้ตรงช่องตรงนั้นอ่ะมันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นตำนานเทมาปแบบนี้ว่ามาอย่างนี้จริงๆไหมเออว่าตอืมรงเนี้ยคือช่องแมวนะช่องแมเนาะวอะไรอย่างเงี้ยอะไรแบบเนี้ยหรือเปล่าแต่พอมันมาทำอย่างเงี้ยปุ๊บเข้ามามันเก๋อย่างที่พี่ปอนบอกอ่ะถูกถ้ามันดีสมมติว่าถ้าเขาไม่ได้มีเขาเรียกอะไรไม่ได้มีพูดไม่เคยมีต้นทุนมาจากแบบนี้เรื่องราววัตถุดิบมาเป็นเออแบบนี้แบบแล้วมาสว่าร้างขึ้นเอคนงอื่นใช่ไหมไม่ได้มามาสร้างเองอย่างเงี้ยเอออืมอืมเก่งมากอืเลยนะเขาไปมหาสถานที่ที่แบบได้ก่อนขนาดนี้ถ้าอย่างนั้นก่อนจะพูดถึงเฟยเข้าตังพี่ขอพูดถึงคนนี้ก่อนว่าอิ๋วกันเพิ่มคุณผู้กำกับอ่ะคุณผู้กำกับ พี่อู๋คุณผู้กำกับที่เล่นเป็นเพื่อนลิงก์อ่ะเหรอ เล่นเป็นเพื่อนเหรอโอเค ปีที่แล้วมีเสียงมาเป็นอ๋อเหรอเพื่อนลิงเหรอคือใช่พี่รู้สึกว่าคืองานนี้อ่ะคืออีพีเอาพูดเฉพาะอีพีนี้นะเพราะว่าพี่มาดู2อีพีแต่ว่าอีพีนั้นก็คือแบบชอบอยู่แล้วเพราะพี่เคยพูดเรื่องแบบว่าจังหวะการเล่นมันดูเป็นตอนออกมากๆเรื่องออกปะอะไรเงี้ยอืมแล้วมาเจออันเนี้ยมันยิ่งชัดมากขึ้นด้วยความที่แบบว่าอันเนี้ยถ้าไปเล่นกับฝรั่งอาจจะสัมผัสได้แต่อาจจะไม่ได้เข้าใจลึกแบบเรา อืมคือฟีลแบบครอบครัวเนกอะปะอืมอะไรอย่างเงี้ยคือฟีลแต่ว่าอีเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่อง universal เนาะมันคือเรื่องความรักอะมันคือ universal อยู่แล้วแต่ว่าอีความผูกพันแบบครอบครัวแบบพวกแบบตะวันออกอะไรอย่างเงี้ยมันจะชัดกว่านึกออกปะหนึ่งแล้วก็พี่รู้สึกว่าอย่างที่จุกบอกคือถ้าสมมติว่าเขาสร้างขึ้นมาเองจากเรื่องราวแบบไม่ว่าจะเป็นแมวที่ผนังแมวที่มันเป็นรูปปั้นแมวที่เป็นอะไรอย่างเงี้ยและมาจนกระทั่งแมวที่มันเป็น ช่องหูแมวอืมอะไรอย่างเงี้ยมันดูรู้สึกแบบโหเก่งจังวะอืมคือเอาตรงๆนะอีพีเนี้ยเป็นอีพีที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่ามันเนิบช้าแต่น่าติดตามนึกออกปะจังหวะเขาไม่ได้มีเร่งเลยเห็นปะอืมอืมเขาไม่ได้มีจังหวะเร่งเลยอ่ะมันเหมือนจริงๆนะอ้นพี่พูดตรงๆนะเหมือนเราโดนไฟตุ๋นอะเล่นไม่ใช่กูเปื่อยไม่ได้สุกธรรมดาเล่นกูซะเปื่อยเลย เอยุ่ยอเลย คือแม่งแบบว่าพากน้ำตาเรามาแบบอยู่ๆก็แบบโอ้โหกระชากสูดนึกออกไหมคือมาแล้วให้เรารู้สึกความสัมผัสความรักแล้วก็มีอีตัวเลโอกับอีพิเกตเนี่ยมาแบบโอ้ยมันนั่งทำให้เราให้เราหมั่นเขินไส้ไปเลอย่างนี้ยอ่ะบอกว่าคือเอแบบอแล้วเราก็ลืมตัวอีกเราก็ปล่อยใจไปให้อี2 ตัวนั้นแบบต้มเราซะเปื่อยอีกแล้วอะไรอือย่างเงี้ยมอืมแล้วมีอืโอ้โหมคุณคุณตาคุณยายมาใส่เครื่องปรุงให้หนำเนี่ย เอคือแบอบนึกออกปะคุณตาคุณยายคือมาสตาร์ทเครื่อง จริงคือแบบโอ้โหคุณอู๋เอาตรงๆนะพี่รู้สึกแบบเรื่องเนี้ยกู้หน้านะต้องพูดตามตรงต้องอันนี้คุณพูดอย่าต้องพูดว่าแบบว่ากู้หน้ากลับมาให้เห็นฝีมือคุณอู๋จริงอืมๆเพราะว่าผลงานก่อนหน้าตานี้บอกตามตรงนะมีความแตกต่างสูงมากกับเรื่องใช่นี้ใช่ผลงานก่อนหน้านี้นะคือเรื่องเนี้ยมันเล่าแบบ เล่าเท่แล้วอบอุ่นจนเรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยจังหวะไม่ต้องเนิบมันจังหวะมันไม่ต้องเร้ามันก็น่าสนใจว่ะอืมแล้วอืมมันน่าสนใจแบบสะเทือนแล้วก็สั่นสะท้านความรู้สึกในหัวใจเราไปด้วยเลยใช่ใช่อืใช่มบทภาพเสียงเนอะเห็นไหมมันมาการแบบตัดต่อเนาะพี่บอลเนาะอะไรอโอ้ย่างงี้จริงภาพที่เอามาแบบคู่กันวิธีอืมการเล่าเรื่องที่แบบว่าเป็น3 เลเยอร์เนอะอืมเล่าเรื่องแม่แต่เอฟเฟกต์ทั้งตัวลิงและลีโอ อืมแล้วก็เลยเอฟเฟกต์ใช่อีกทีหนึงคือเรื่องตาและยายแล้วก็ไปถึงยายจูมาด้วยเห็นปะถูกป่ะมันผูกแล้วในที่แล้วก็มีเรื่องแมวอีกอืเรื่องแม่ลูมกครอบครัวอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือมันอืคือมันมเหมือนกับธีมเนี้ยเขาใส่ปุ๊บคำว่าครอบครัวเหมือนอืมอีพีนี้ใช่เนาะอีพีอืนี้ถ้ามตั้งชื่อตอนก็น่าจะชื่อตอนว่าครอบครัวเนอะนึกออกไหมคือแบบเออว่าคือมันน่าจะเป็นเรื่องสายใยครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องแบบอารมณ์เออแบบเนี้ยเออที่มันแบบมันไม่จริงจริงมันไม่ขาด จริงอาจจะมองไม่เห็นแต่เชื่อได้เลยว่ามันไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ยมันหูย
แล้วแล้วยิ่งเนี่ยเรา3 คนเนาะคือนักร้องนำของช่องด้วยไงเนกอะปะก็ยิ่งไปกันเนกอะปะก็ยิ่งไปกันใหญ่กับเรื่องราวแบบทำนองเรื่องนี้ ไม่ต้องเนาะทำนองไม่ต้องเออเนาะคือเนื้อไม่ต้องนักร้องนำมาก่อนอย่างเงี้ยแล้วของแท้คือเรื่องยิ่งเป็นเรื่องครอบครัวยิ่งแบบโอ้โหเอฟเฟกต์ชิบหายจริงคือโดยส่วนใหญ่เลยเนาะคนไทยเราอ่ะพอมันยิ่งเป็นเรื่องครอบครัวมันจะเซนซิทีฟกันอืมากไงมมันเลยยิ่งแบบว่ามันเลยยิ่งเข้าถึงอารเนาะมณ์เราเนาะอ่ะยิ่งดูแล้วมันยิ่งเข้าถึงยิ่งดูแล้วมันแบบโอ้ยมันดีจังวะถ่ายทอดกันออกมาดีจังวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วในขณะเดียวกันอ่ะเรื่องมันไม่ได้เล่ามันเรื่องมันเล่าเอ่อเงื่อนไขของตัวละครไปแล้วใช่ป่ะมันอืเล่าเงื่มอนไขเรื่องแบบว่าความรักของลิงกับแม่มันเป็นแบบนี้คือในขณะที่เขากำลังแก้ปมเงื่อนไขของตัวละครนะ แต่เขาก็กำลังเล่าสัมพันธภาพของตัวละครที่มันก้าวหน้าเดินหน้าไปอีกด้วยไงอืมนึกออกปะอืมเห็นไหมเห็นเลเยอร์วิธีการเล่าไหมคือพี่เลยบอกว่าเฮ้ยมันแบบมันแก้มือจริงๆนะคุณโหจริงไม่ได้พูดเล่นมันคือแบบเราพูดกันตามตรงเนาะอันนี้เราก็เราพูดกันคุยตามตรงว่าแบบว่าหูผลงานก่อนหน้าเนี้ยเราไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้นะพออืมาผลมงานเรื่องนี้มันแบบโอ้โห ตีความดีมาก คือวิธีใช่การเล่าเรื่องดีมาก เลเยอร์ของบทก็ดี เลเยอร์ของกาอืรเล่าเรื่องมก็ดี แล้วก็การผูกตัวละครทั้งหมดทุกตัวในอีพีนี้ก็โคตรจะดี จริงแล้วรสของละครรสที่แบบเรารับในความเป็นแบบสุนทรียรสสุนทรีอืมยภาพของอืมศิลปะอะไรอย่างเงี้ยเรารับได้ทุกรสอะเรายิ้มได้เราหัวเราะได้เรามีความสุขได้เราร้องไห้ด้วยความระลึกถึงก็ได้แบบโอ้โหอืมันแบบเราดูมแล้วเราไม่อยากให้มันจบอีพีอ่ะจริงเอาง่ายๆเอาแค่นี้เลยอ่ะแล้วมันสั่นสะท้านมากๆคืออะไรรู้ไหมเรื่องมันไม่ได้ดำเนินด้วยความรวดเร็วฉับ อืมมันเนิบมาก แต่มันไม่แต่น่าเบื่อมันมีความสุขมากในทุกความถูกเนิบมันไม่น่าเบื่อถูกเลยแปลกเนอะ เบื่อเพราะปกติเวลาเราดูเราจะแบบว่า เอ้ย เราจะดูแบบซีรีส์ที่มันฉับปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันเอ้ยมันเล่าเรื่องไวดีจังอะไรอย่างนี้ แต่พอเรื่องไหนที่มันเนิบเราจะเริ่มเบื่อไงตาเริ่มแต่ตกเรื่องเนี้ยไม่ใช่เลยเนาะในเรื่องนี้ไม่เรื่องนี้จเลริงๆเรื่องยอ่ะนี้คือมันแต่ละพาร์ททำไมจบไวจังวะแล้วดีมากเนาะตายห่าแบบดีชิบหายอ่ะตอนแรกยังเคยชั่นในหัวเลยว่าเอ๊ะหรือคุณอู๋ถนัดแนวดราม่าแนวครอบครัวอย่างนี้หรือเปล่าหน้าอะไรอย่างเงี้ยเรื่องก่อนหน้ามันเลยแบบไม่ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้อ่ะแต่ว่าพอยังเจอเรื่องนี้คิดในเข้าไปแล้วหัวแบบรู้สึกแบบอืโอ้โหมคือเขากลับมาเขาดีได้อย่างภาคภูมิคัมแบ็ก ไม่อาจจะไม่คัมแบ็กอาจจะแบบจริงๆแล้วเขาเป็นแบบนี้แหละแต่ว่าเขาไปจับงานอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้อย่างที่จุกบอกอ่อะไรเงี้ยทำงานโอ้ ที่ไม่ถนัดอย่างเงี้ยเหรอแต่ดีอ่ะเนี้ยมันดีอ่ะแต่มันเล่าเรื่อันนี้จริองดีจังเลงอันนี้ยอ่ะจริงดีแบบจริงอันดีนี้คือต้องชมต้องยกเครดิตให้จริงคุณครบทุกรสจริงๆอย่างจริงที่ปอนจริงบอกอืมอืเอามไหนจะล่ะมีเจเจมาตัดเปรี้ยวอีจริงกนี้จริงเจอันเนี้ย3 คนนั้นน่ะ3 คนนั้นคือแบบมนุษย์ตัดเปรี้ยวเนกออกมา นางคือมะยงชิดมะปรางและตะลิงปิงในต้มปลาทูอ่ะนึกออกปะก็คือในยำอะเนาะ เอ้ยแบบโอ้โหแบบ ยำมากอร่อยนางออกเปรี้ยวนะอุ้ยพูดแล้วแบบน้ำลายสอเลือดปากเนี้ยเนาะว่าแล้วนี่ คนเนี้ยใครจะคิดที่เจเจหิ้วเอฮิวเจเอมาด้เจ วยเนี่ย พาเอเจมาอยู่ข้างหลังเออ เเลิศอ่ะออไอเลิฟว่ะชออ่ะบจังเลยไปเราปะไปผู้หลักกันเถอะทีนี้เคยเข้าตังค์โอ้โหเปิดเขาตังคือแบบคนต่างไหมนี้อะชายมากเลยอะความรู้สึกนะยังไงอย่างของตัวเฟิร์สเองอะยังไงวันนี้มีความหล่อปุ้เป็นพิเศยหล่อษคนนี้ดูสปุ้ยหล่อองคนคนนี้เนาะหล่อทั้งสองคนทำไมเขานุ่มหล่อได้ขนาดนั้นนะเขาเนาะแสดงความนุ่มออกมาให้แบบว่าโอ้โหอะไรที่มันนุ่มได้นุ่มฟูมากอ่ะ น้องฟูเขาเล่นออกมาได้นุ่มฟูมาก แต่อย่างที่พี่ปอจริงนบอกนุ่มฟูที่ไม่ได้แบบความรู้สึกที่น่าเบื่อมันนุ่มแล้วมันแบบว่าอบอวลอ่ะอบอวลอยู่ในใจอบอวลจากการแสดงเขาว่ามันไม่รู้ว่ามันคือมันถ่ายทอดออกมาแบบมันดีคือจังวะตัวของไทเกอร์ก็เป็นพระเอกธงเขียวเขียวคือมันเขียวปีอีกหนึ่งเข้าใจชีวิตมากเลยอ่ะอายุมันเท่าไหร่มันถึงเข้าใจชีวิตได้ขนาดนี้ไอตัวไทเกอร์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
คือส่วนเอาจ ลิ ริง ง ไหมในเนี่ย ในเต็นท์น่ะคือถ้าเป็นผมนะ อะไรที่พ่อแม่ไม่ให้ผมให้ผมไม่ได้อะผมจะพยายามหามันด้วยตัวเอง คือเนี่ยความคิดน่ะ ความคิดของตัวละครเนี้ยคือมันไม่อืเอามปมด้อยตัวเอง เอ้ยไม่ใช่มันไม่เอาสิ่งที่ตัวเองขาดมาเป็นปมด้อยตัวเองอ่ะมันเก่งอ่ะดีเนาะเนาะคือเอาจริงๆแบ็กกราวนางคืออะไรคนทวงหนี้นะแบ็กกราวด์ตัวละครนี้คือคนทวงหนี้แต่ดูความคิดดิความคิดนั่นน่ะอืมโอ้โหจริงคือเฟิร์สส่วนยังเห็นพี่ยังเล่นส่วนตัวพี่รู้สึกว่าเฟิร์สเล่นอ่ะยังเห็นตัวเฟิร์สพี่ยังเห็นมีความเฟิร์สเพราะเฟิร์สมันเป็นคนแบบอย่างเงี้ยเฟิร์สมันเป็นมนุษย์โตอืมเกียวอะอืนุ่มมมีความเจนเทลคือเรายังเห็นว่ารู้สึกว่าเราเอานักแสดงคนนี้มาเป็นตัวละครตัวนี้มันเหมือนแบบเราเห็นสีของเฟิร์สอยู่อะอืมแต่ทั้งที่ได้เห็นสีของเฟิร์สอะมันทำให้สีของตัวละครชัดขึ้นมากๆเลยนะ เข้าใจพี่ไหมมันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่เหมือนแบบว่าเราไม่เห็นตัวละครนี้แล้วจากคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเออเอาอืมเราไม่อ่เห็นนักแสดางคนนี้แล้วจากตัวละครนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมไม่ได้เป็นแบบนั้นนะแต่เราเห็นตัวละครตัวนี้แล้วจากนักแสดงคนเนี้ยซึ่งเฮ้ยนี่คือมันเหมือนกับการแคสมาด้วยความแบบที่มันตรงคาอืมคาแรคเตอร์ตรงอืคาแรคเตอร์มมันตรงกันเฉยๆอ่ะแล้วอืมปรากฏว่าวิธีการเล่นน่ะมันดูแล้วรู้สึกแบบ ถ้าลองดูนะถ้าบทแบบนี้วิธีการเล่นของเฟิร์สแบบนี้แต่บริบทที่ต่างออกไปอ่ะก็ไม่ได้อีกปะอืมนึกอืออกปะมมันไม่ได้นะนึกออกปะคือแบบถ้ามันเล่นเนิบไม่รุกไม่แบบกระชับกับอีกบริบทหนึ่งตายวิธีการเล่นแบบนี้ตายแต่พอมันเป็นวิธีการเล่นแบบนี้ในบริบทแบบเนี้ยโอ้โห ดึงละสายตาไม่ได้เลยอะจากเฟิร์สอะละสายตาอืไม่ได้มเลยวิธีการมองเข้าตังแต่ละทีแบบโอ้ตายห่าแล้วเหมือนแบบเนอะมันจะกินมันอ่ะเหมือนไม่รู้สิมันแล้วในมีความรู้แล้วสึกในความจะกินน่ะตุกอ่ะ มันมีความขี้อวดในตัวนะนึกออกมาว่าบอกว่าเขาตังของกูจ้าอย่างเงี้ยแบบมึงใช่ไหมไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหมอันนี้เขารู้สึกว่าไม่รู้นะส่วนตัวนะก็จะมองเข้าใจเลยว่าทำไมไทเกอร์ถึงละสายตาจากลิงไม่ได้เพราะคนดูก็ละสายตาจากจากลิงไม่ได้จลิงริงไม่ได้เหมือนกันคือมันดึงสายมันอยากมองตลอดเวลามันความน่ามองมันน่ารักมันดูคือสดใสคือเอาจริงทั้งๆที่ไม่ทำอะไรเลยเนาะลุงเห็นด้วยกับไทเกอร์ที่ไทเกอร์พูดนะว่าผมชอบคุณเพราะว่าคุณๆก็เหมือนแมมันไม่มีอะไรวคนน่ารักอะคือมีอะไรหน้าต้องมากกว่าตานี้อีกไหมคือมันอะเนี่ยมันคือคำตอบเลยอ่ะคือคนที่มันชอบแมวอ่ะชอบแมวเพราะอะไรมันไม่มีคำอธิบายได้นะมันน่ารักอะเอออย่างเงี้ยนะ คือมันแค่มันน่าน่ารักจริรักอ่ะงแล้วเขาแล้วตังค์อ่ะเขาตังค์อ่ะเขาว่าเขาตังค์อ่ะคืออ่ะวันนี้นะบางบางมุมของเขาตังค์อ่ะสวยมากไม่เคยดูเขาตังค์ไม่เคยมองเขาตังค์แล้วสวยมาก่อนก็อ่ะอย่างนี้ส่วนตัวนะนี่พี่ทำอย่างนี้เปิดเห็นไหมโอ้โหผมทีละฝั่งคือเนาะเออมันมีเปิดผมทีละโอ้ฝั่งเนาะโหโอ้โหเนี่ยพี่ถึงบอกไงว่าลิงก์กับลีโออ่ะมันเหมือนกันมันมีวิธีการยั่วต่างกันเนกอะป่ะนี่อ๋อ คือยั่วแบบลิงก์อ่ะโอ้ซีนนั้นแบบแล้วทำสองข้างด้วยนะแบบทีละอ่ะข้างอ่ะแบบเอาโดยทั่วไปคนเราจะเสยผมยังไงนี้ขอโทษนะลูกนะเจอท่านั้นก็ไปต้องพูดถึงอีโดมันแต่ยายลิงคือโอ้อ่ะโห อ่ะทีหนึ่งจรินี้งอ้นโอ้โหอันนี้เห็นด้วยอย่างจังโอ้โหคือตายแล้วคือตายแล้วอ่ะกับเอจริตอตายคือท่ากับจริตนี้ของลิงก์อ่ะก็คือการที่เลโอมันหันไปขอบคุณแม่รางวัลที่หนึ่งอ่ะเออนึกออกไหมมันดูแบบโอ้โหเท่าเทียมเท่าจริงเทียมแบบคือ
รู้แล้วแหละว่าทำไมมึงเป็นพี่น้องกัน เออนึกออกปะเป็นแล้วแม่พี่น้องพ่อเดียวกันอ่ะ แล้วแม่เองอ่ะก็มีความบ้าผู้ชาย อย่างที่ยายบอกนะนึกออกปะเอแล้วก็อถ่ายทอดมาที่ลูกแล้วก็ลูกเลี้ยงด้วยงงปะ เออลูกเลี้ยงสุดแต่นิสัยเหมือนแม่เลี้ยงอะๆถูนึกออกไหมกถูกมันเลิศนะไอเลิฟจงงริงไปหมดน่ะเออจริงๆแต่ไม่แน่เนาะสองคนนี้อาจจะนิสัยเหมือนพ่อก็ได้เพราะพ่อปากเออแข็งไม่ใช่หรอเพราะเรายังไม่รู้นะว่าพ่อเป็นยังไงเนาะถูกปะล่ะเพเอราะพ่อปากแข็งอไม่หรออ่ะคืออแต่เรายากรู้จังเลยว่าเขาจะมีพ่อมาให้ให้เห็นไหมเห็นไหมว่าเออเป็นใครอย่างหรือว่าแค่นี้ใช่ไหมรีเฟอร์ถึงเฉเอยอๆเพราะว่าอืถ้าตามมเนื้อเรื่องก็คือพ่อก็ตุยไปแล้วถูกไหมล่ะถูกถูเอกอแต่เราไม่รู้ว่าจะมีแบบว่าแฟลชแบ็กให้เห็นไหมว่าใครจะมาเล่นเป็นไม่แน่นะพ่อเพราะว่าถ้าสองคนนี้ เห็นแฟลชแบ็กพ่อแล้วก็ตายแน่แล้วเลยทำเหมือนซีนที่แม่ที่แตมากแน่เลย แล้วคือไปแล้วไปฝั่งลีโอเลโออ่ะโอ้ตายห่าเลยแบบนี้ก็คือไม่เคยเห็นหน้าพ่อมาก่อนเลยอ่ะอะไรอันนี้อย่างเงี้ยน่ากลัวเนาะเอเอออคือมันปูมาแล้วตายแล้วอ่ะเราก็ไม่รู้หรอกเนาะว่าเอ้ยมันซีรีส์มันจะไปถึงแตะถึงตรงนั้นไหมถูอะไรอย่างเงี้ยกปะล่ะเพราะเขายังพูดเลยว่าแม่เหมียวอ่ะมันคือแม่เหมียวอยู่ในตัวของของลิงอ่ะของแล้วลิงถ้าสมมติว่ามีพ่อแล้วมาอยู่ในตัวของลีโอขึ้นมาทำไมวะโอ้ยคิดแตกนะแล้วตัดซีนให้เหมือนกับที่แม่เหมียวมาโผล่ตอนถูที่กลิงไปถ่ายรูปนู่นนั่นนี่ตายโอ้ขออีกแค่ยสองตาอีพียนะคือแบบสตางค์คือแบบว่าเอาละนางพญาแห่งตาท่วมจอให้กูแน่นอนอย่างเงี้ยนึกออกปะเออดี เนาะไม่แน่นะแค่นึกภาพแค่เรานึกจินตนาการเรายังรู้สึกว่ามันจริงมันต้องอิมแพคขนาดไหนเลยอะไม่แน่นะพ่ออาจจะให้รางวัลที่หนึ่งอีกใบหนึ่งก็ได้เลิศเลิศเลิศแมวตีแมแรงเอ้ยวตีมานี่เราคาดตีเหรอหวังเหรอยังคาดหวังอยู่นะยังคาดอ๋อหวังว่าแมนเป็นแมวจีนอยู่แล้วแมวตี เหรอแมวไทยไม่ได้เหรอแมวไทยผ่าแมวนเหรอลายไม่ได้อ๋อต้องแมวตีเท่านั้นอะไรอย่างนี้เฮ้ยแมวไทยแมแต่ว่าแบบวตีที่เอามาแบบว่ากรุบพอไงพี่ปอนอย่างเงี้ยแต่ว่าการแสดงของเขาตังกับเฟิร์สอะส่วนตัวพี่นะพี่รู้สึกว่าสองคนเนี้ยมันบอนกันด้วยการแสดงอะรู้เนาะออกปะอืคือมอืมจังหวะมันเข้ากันอะเข้ากันแบบคือมันคือบางเรื่องอะเราจะรู้สึกว่าพระนายมันจังหวะเล่นแม่งไม่เท่ากันอะนึกออกปะแล้ววิธีการเล่นบางคนมันจะเล่นแบบโอ้โหอันนี้มันกระเรียนในฝูงไก่อะนึกออกปะ โอ้โหเข้าใจพี่ไหมมีฝูงไก่เห็เอนชัดเข้าใจอเห็นอันนี้แบบชัดมากนะเปรียบเทียบนะให้เห็นภาพเนอะนึกออกไหมเออแต่อันนี้มันไอคือแบบเราก็เคยได้ยินแต่การในฝูงหงส์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่ในเอาเป็นฝูงไก่การเรียนในฝูงไก่ไปเลยให้เห็นก็นึกชัดดูดิกระเรียนตัวเท่าไหนแล้วไก่ตัวเท่าไหนๆแล้วเนี่ยวิธีการเล่นมันไม่เท่ากันอย่างขนาดนั้นนะแต่อันนี้มันคือแบบโอ้โหมันคือพวกเดียวกันน่ะมันคือแบบจังหวะเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยจนแยกยากอ่ะมันเหมือนม้าลายวิ่งแล้วกูจำตัวไหนเป็นตัวไหนไม่ได้นึกออกว่าคือมันเท่ากันไปหมดอะคือเรานึกออกไหม เล็งไว้แล้วว่าตัวนี้เนอะแต่พอมันวิ่งปุ๊บ อ้าวใช้ปัญหาอย่างเงี้ยนึกออกป่ะคือมันไปจนเรารู้สึกแบบเฮ้ยมันมันแยกจังหวะไม่ได้เลยอะว่าอืสองมคนเนี้ยมันแยกกันมันจะไม่เข้ากันตรงไหนอะมันลิงก์สมชื่อเออเลยนะมันจซีนริงนั้นน่ะมันซิงก์กันหมดเลยๆใช่อ่ะสองจนเรารู้สึกว่าแบบถ้าพูดถึงการแสดงที่มันเข้ากันจริงๆนะโอ้โหสองคนนี้ต้องถือว่าเป็นคู่แรกๆเลยนะที่พี่จะพูที่นึกดถึงนะที่นึกถ้าถ้าขึ้นได้เนอะที่นะ เรานึกขึ้นออกนึกออกเรื่องการแสดงที่มันออกมาอะไรเงี้ยแล้วมันดูแล้วแบบโหจังหวะแบบนี้วิธีการเล่นเข้าคู่อืกันแบบอืนี้มอะไรเงี้ยอืมแล้วตัวแม้กระทั่งตัวนักแสดงเองที่มันแบบสองคนเนี้ยพอเรามันเข้าตัวละครกันสองคนนะเราแยกยากนะว่าใครเป็นคนส่งใครเป็นคนรับอืเนกมอะปะอืมเพราะว่าต่างคนเนี้ยมันต่างแบบกีฟแอนเทคกันแบบโดยออโต้โดยที่แบบเราดูอะถ้าเราดูเนี่ยเราจะรู้สึกว่าหูเข้าตังส่งยับเลย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเฟิร์สมันก็ส่งแบบพลังแบบตัวรอบๆอ่ะเนกอะปะอืมเป็นตัวใหอืญ่ๆที่มมาครอบให้อะไรเงี้ยมันดูแล้วรู้สึกว่าหูมันไปด้วยกันแบบนั้นจริงๆอ่ะมันแยกยากจริงๆอ่ะอืมของเขาตัชอบงนะผมชอบซีนนั้นพี่ปอนซีนที่นางหันมาเขินนะโอ้ที่โดนชดัดจมว่าน่าริตเพราะคุณน่ารักมั้งแล้วหันมาเขินผมชอบการที่นางทำยิ้มแบบกล้าเหมือนคุมมเนื้อบนใบไม่ให้ตัวเอหน้านางเล่งนทุกมัดทุกส่วนอ่ะทุกมัดอ่ะมันขยบอะตรงหน่อยไอ้ที่นึงอ่ะขมันมียบอะอ่ะมันมี แบบอืม
เหมื ซีอน น โด ไหน น อะใน คน เต็น เขิ ท์ น เหรอ จริง ใน อ่ะ เต็น ใช่ ท์น่ะ เขิน ที่ ที่ นางหั ที่ นตัวหนีเพราะนางเขินน่ะจำได้ไหมที่เราบอกอุ้ยดู จะ มัน หัน เขิน พลิก มัน ตัว เขินคือกล้ามเนื้อตรงมุมปากนางกระตุกขึ้นมาว่าทำให้เห็นว่า คือกำลังกั้นเขินน่ะกำลังกั้นยิ้ม ในใจก็บ้า เออ ยั คื ก อตายห่าแล้วคือ แล้ว นาง บ้า เล่น แบบดัดจริตอะเขิน นาง แบ เล่ บ นได้ เนี้ย ขนาดนั้นน่ะ โอ้ บ้าบอ บ้าบอจริง ๆ อะ บ้าบอจริง แล้วเฟิร์สอะเวลาจังหวะที่มันเล่นดิกชันอะเฟิร์สอะมันจะเท่ตรงดิกชันเนาะ อืม ที่ทำให้เรากระแทกเข้ามาแบบว่า แม่ก็อยู่ในตัวคุณอะไรเงี้ยแบบโอ้โห ถ้าไม่ใช่เฟิร์สอะดิกชันแบบเนี้ยมันก็จะไม่สวยเลยนะ เนาะ นึกออกปะแบบโอ้โหตายห่าแล้วตาย มัน กู ส่ง ตาย เสริ กู ม ตาย กันชิบหายเลยคู่เนี้ย ถึงบอกไงยิงคู่นี้เล่นกันเหมือนม้าลายอ่ะ วิจริงมันแยกยากจริงแยกยากจริงคือแบบ ต้องไปยกความดีให้คนจับคู่นางอีก ด้วยอ่ะสมถาเหรออ๋อโอเค คือนางไปมองเห็นอะไรไม่ จริ รู้ ง เนาะ จริง ตอน ดี นั้น ดี น่ะ โหแล้วการเล่นเลเยอร์การแสดงสองคนนี้มันแบบค่า จริ กัน ง ค่า กิ กัน น กั ไม่ น ลงอ่ะ กินกันไม่ลงจริง ก็ไม่ได้อยากพูดอะไรเยอะ เพราะมันมีบางเรื่องที่มันเป็นกระเรียนกลางจริงกระเรียนกับไก่จริงๆนะครับท่านผู้ชม โอ๊ย เอา เนาะ ละประมาณนี้ไหม นะแค่นี้ก่อน โอ้โหแค่นี้เราก็พูดยาว ก่อน พูด ว่า เย มัน อะ จะ เหมือน ยั กัน งไง นะ เหลว ขอ ดี ไป แต่ คุณจะไปยั่วยวนพี่หมอสำเร็จหรือไม่ EP หน้า แต่ EP นี้ทุกคนอย่าลืมนะจ๊ะ นี่QR code QR code เรา QR ส code แก ต ม รง อีก นี้ แล้วเหรอ สแกมคนดูอีกแล้วเหรอ เราไม่ได้สแกมเราบอกเลยตามตรงว่าเราเปิดรับบริจาค เพราะอันนี้เขาบอก ไม่ ตามต เรี ร ย ง กว่า ชื่อเรื่องมันคือ Cash ไง ใช่ ได้ อัน cash นี้ of คือ cash QR for cash QR to support นะจ๊ะ บอกเลยนะจ๊ะ ช่องนี้เนี่ยไม่เคยเอาเงินเข้าตัวเลยจ้ะ จริง เป็นคนไม่เคยได้เอาเงินเข้า ถึ ตั ง ว เอา เลย เข้า ค ตั วั ว ก ลุง ด้วย ก็ไม่บอกถึงเอาเข้าตัวลุงอุ้ยแพ้ อุ๊ เสี ย ยง แร ใน ง หัว มาก ไม่ต้องห่วง เพราะว่ามันไม่ได้เด้งที่ลุงคนเดียว แรงมาก โอเคครับทุกคนฝากด้วยนะครับยังไงการสนับสนุนพวกเราก็ต้องขอบคุณมาล่วงหน้าด้วยนะคะแต่ว่าการสนับสนุนที่มากไปกว่าการโอนเข้าบัญชีนี้ก็คือการพูดกันคุยกันท้ายคลิปนะครับหรือไม่ก็การพูดชื่อเราในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ YouTube Channel นะครับ Twitter เนาะหรือ X นะครับ IG Facebook แล้วรวมถึง TikTok ฝากด้วยนะครับเอาละครับวันนี้พวกเรา3คนนะคงต้องลากันแล้วนะครับเจอกันกับคลิปหน้าเนาะจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากติดตามกันได้นะครับแต่วันนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีครับ สวัสดีครั สวัสดีครับ บ บาย